สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ประสานมิตรนะครับแล้วก็วันนี้มีงานหนึ่งงานนั่นก็คืองาน Open House นั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกคนไปชมกันว่าคณะมนุษยศาสตร์และคณะต่างๆที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้เป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยขอบอกเลยว่าการเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ประสานมิตรของเรานะมีให้ทุกท่านเลือกกันทั้งหมด3อย่างหลักๆด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือ BTS นะครับมาลงที่สถานีอโศกเนาะแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณ10 บาทเท่านั้นอย่างที่2เลยคือ MRT ครับก็นั่งมาลงสถานีเพชรบุรีได้แล้วก็เดินมาเลยเดินเข้ามอได้เลยง่ายมากๆแล้วอย่างที่3นั่นก็คือเรือนะครับเรามีเรือท่ามสวนะครับก็เป็นเรือที่อยู่ในคลองแสนแสบเนาะก็นั่งมาลงที่ด้านหลังคณะมนุษยศาสตร์ได้เลยก็เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆทุกคนและในส่วนของคณะแรกสาขาแรกที่เราจะพามาดูนั่นก็คือคณะมนุษยศาสตร์มสวนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนก็มาดูคณะแรกสาขาแรกก็คือ LCC ด้านหลังเราก็คือสาขาภาษาเพื่อการสื่อสารนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงและเราต้องขออนุญาตอธิบายว่าหลักสูตรของเรานั้นเป็น Double Major เนาะเรียนเป็น2ภาษาคู่ภาษาอังกฤษคู่กับภาษาที่3เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่ามีภาษาอะไรบ้างอันแรกเลยคือนี้เลยภาษาเขมรภาษาที่2คือภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็ภาษาที่3คือ German และสุดท้ายก็คือฟรองเซ่นะครับภาษาฝรั่งเศสนั่นเองเพื่อนแพ้ฝรั่งเศสเป็นไงยากมั้ยก็ไม่ยากนะแต่มันก็ไม่ง่ายตอนแรกจ้าไม่เราอยากรู้ว่าถ้าคนไม่มีพื้นเลยเนี่ยจะเข้ามาเรียนอังกฤษฝรั่งเศสกับเราได้ไหมได้เพราะว่านี่ก็ได้ตอบอาจารย์ตอนสัมภาษณ์ว่า no ค่ะ I cannot speak French ก็คือพูดเป็นไม่ได้เลยใช่แล้วตอนนี้ก็คือยังพูดไม่ได้ไม่แต่ว่ามันมีวิชาออรัลเนาะในการฝึกฝนการพูดภาษาอังกฤษอย่างคำว่า telephone แบบภาษาอังกฤษก็ telephone แต่ถ้าแบบฝรั่งเศสก็เป็น telephone อะไรก็จะมีความแตกต่างกันไปทุกโรคปั่นมาต่อกันที่เยอรมันพี่ป่านพี่สายป่านครับสวัสดีค่ะเยอรมันของเราคุณเชนชาค่ะพี่ไทเซอร์สายป่านนะคะจะบอกว่าพี่สายป่านเนี่ยมีพื้นฐานเยอรมันมาอยู่แล้วก่อนเข้าถูกไหมแล้วทีนี้พอเรียนมาเยอรมันเนี่ยอย่างตัวเราเองไม่มีพื้นฐานเลยมาจากสายวิทย์คณิตก็เข้ามาเรียนในส่วนของอังกฤษเยอรมันถามว่าไปรอดไหมก็ไปรอดก็ต้องรอดค่ะใช่แล้วพี่สายป่านรู้สึกยังไงกับการมีพื้นมาก่อนแล้วก็มาเรียนพร้อมกับเพื่อนๆเหมือนมาเริ่มปูพื้นกันใหม่ก็สนุกดีค่ะเหมือนเราได้ทวนความรู้เก่าไปด้วยใช่ก็เหมือนทำความรู้ให้มันแน่นขึ้นใช่จากตอนที่แบบไม่แน่นกันมากตอนนี้ก็คือแน่นแบบแน่นเป๊ะเลยแน่นเป๊ะไม่แต่ที่สำคัญคืออาจารย์ทุกคนน่ะไนซ์มากอาจารย์ที่สอนภาษาที่3ของเราบอกว่าภาษาที่3มันไม่ใช่เรื่องยากของพวกเราเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะเรียน LCC เนี่ยสามารถติดต่อได้ในเพจ LCC สบู่ของเราใช่และที่สำคัญกล้องเนี้ยจะไปลงอยู่ใน Channel TMY ต้นไม้ใหญ่หรือใครที่อยากไปประเทศอังกฤษสามารถไปเซิร์ชได้ว่า TMY in UK นั่นเองจ้าจริงๆเรียกได้ว่าบรรยากาศของ Open House ที่มสวแล้วคณะสาขาเราเนี่ยค่อนข้างจะคึกคืนพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยปกติแล้วมสวนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจเนาะอยากเรียนมนุษยศาสตร์มสวมาศึกษากันได้เพราะว่ามันมีหลายเอกมากๆวันนี้อาจจะพาไม่ครบพาเดินไม่ครบอย่างไรก็ตามแต่ว่าก็พยายามเดินให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าข้างหลังเราเนี่ยก็คือ LCC เอกเรานั่นเองยังไงเดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมกันได้ใครสงสัยสามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันทุกคอมเมนต์เลยนะครับ Open House มสวมีทุกปีติดตามได้ในเพจ TRCU ที่ไหนจะมีตอนไหนสามารถติดตามได้ทุกคนไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปในส่วนของการแนะนำเอกกันที่ข้างล่างนะจ๊ะเป็นส่วนกลางของมนุษยศาสตร์ต้องบอกว่าคนที่มาคณะมนุษย์ของเราเนี่ย
เยอะมากๆดูจากสภาพบรรยากาศด้านหลังโอ้โหสวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับโอ้โหเสียงดังไปนิดนึงต้องก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับที่เป็นตัวแทนจากเอกภาษาเพื่อการสื่อสารนะครับเป็นหลักสูตรนานาชาติแบบเอกคู่คือดับเบิลเมเจอร์ครับผมเอกภาษาแรกที่เราจะเรียนกันก็คือภาษาอังกฤษคู่กับภาษาที่3ที่เรามีโอกาสจะได้เลือกนะครับนั่นก็คือภาษาเวียดนามภาษาเขมรแล้วก็มีภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันครับที่เราจะนำมาจับคู่เรียนกับภาษาอังกฤษเป็นเอกคู่ของเราครับผมคือพี่เอิร์ธเราจะต้องบอกกับน้องๆที่กำลังเล็งมสสเล็งมสวไว้ว่าที่เนี้ยถ้ามา Open House ต้องวางแผนดีๆโอ้ดีมากเลยใช่เพราะว่ามาตั้งแต่เช้าอ่ะใช่คนเยอะแบบเยอะมากเดี๋ยวจะแพนให้ดูประชากรคือคนเยอะไม่หยุดและที่สำคัญถ้าเราอยากไปหลายๆที่เราจะต้องแพนดีๆว่าควรไปที่ไหนก่อนและนี่ก็คือเอกปรัชญาจิตวิทยาเอกอะไรนะเอกจิตวิทยาใช่ไหมครับขออนุญาตเข้ามาดูนิดนึงเอกนี้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ชื่อพี่ภูครับผมครับผมพี่ภูครับเอกจิตวิทยาเรียนอะไรกันบ้างครับจิตวิทยาก็จะเรียนเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์นะครับว่ามนุษย์เนี่ยมีจิตใจเป็นยังไงพฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าอยากรู้ก็เชิญชวนมาดูได้ครับผมทุกคนและด้านหลังของเราก็คือสาขาวิชาภาษาเพื่ออาชีพถึงแม้ว่าโอ๊ยแป๊บหนึ่งคือสาขานี้นะครับที่เราเรียกกันย่อๆว่า LCI ใช่ไหมครับพี่มาตังเนาะใช่แล้วค่ะสาขานี้เรียนประมาณไหนบ้างครับพี่พอจะบอกน้องๆได้บ้างไหมก็จะมีแยกเป็น2แท็กนะคะมี business กับพวก hospitality เป็นการบริการเหมือนเรียนภาษาที่ใช้ในอาชีพนั้นๆแล้วก็มีภาษาที่3ให้เรียนคือจีนญี่ปุ่นเยอรมันมีทั้งจีนญี่ปุ่นเยอรมันโอเคก็มี3ภาษาให้กับพวกเราได้เลือกกันเนาะเลือกในปี2ใช่ไหมครับปี2พร้อมกันเลยใช่ก็เหมือนเป็นภาษาที่3คอยมาช่วยเสริมอาชีพของเราด้วยก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจครับเราต้องบอกว่าเราจะไปเจอกับเพื่อนเราที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับที่อยู่ตอนนี้อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งคณะนี้จะเรียนอย่างไรเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเดี๋ยวให้เพื่อนได้มาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆทุกคนไปจ้าทุกคนแล้วคือตอนนี้เรามาอยู่กันที่ในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ใช่ค่ะแต่ว่าเราโผล่มาได้ยังไงไม่รู้เพราะว่าเราได้รับเชิญมาที่สำคัญไม่ต้องมีการแนะนำตัวอะไรใดทั้งสิ้นนี่เพลงนี่พิมอาจารย์แนะนำให้เลยเพลงอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะพิมคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะของเราเองพี่พิมอยู่สาขาอะไรจ๊ะไฟฟ้าค่ะไฟฟ้าน้องๆคนไหนติดตามพี่พิมอยู่อยากเรียนไฟฟ้าเข้ามาได้ไม่มีใครติดตามใครสนใจไปที่คณะได้เลยเนาะก็ตอนนี้อยู่กับพิงนะคะนิสิตชั้นปีที่2จากคณะศิลปกรรมศาสตร์การแสดงค่ะก็อยากจะให้พิงชวนน้องๆที่กำลังดูวอล์กอยู่ว่า Open House ปีหน้าควรจะเตรียมตัวอย่างไรดีในการมาจริงๆแล้วการมาOpen Houseไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยมาแค่แบบว่าเอาใจที่เราอยากจะเข้าคณะที่เราอยากจะเข้ามาที่คณะนั้นเสร็จแล้วมาถามมาแบบว่าสอบถามข้อมูลจากพี่เขาอาจจะเตรียมคำถามมาก็ได้แต่ที่จริงแล้วแค่ใช้ใจมาก็พอจริงๆก็คือมีใจมาก่อนเลยใช่แล้วเพื่อมาเอาพลังจากรุ่นพี่ไปด้วยใช่เพราะว่ารุ่นพี่ทุกคนเนี่ยให้คำแนะนำแบบว่าจากใจจริงๆใช่แล้วแบบว่าน้องบางคนเนี่ยมาบอกว่าอยากเข้าคณะนี้เป็นคนรุ่นพี่ด้วยนะรุ่นพี่ให้กำลังใจเราแล้วก็เปิดลู่ทางให้กับเราใช่ค่ะผมยังไงก็ต้องขอบคุณพิงด้วยขอบคุณครับ
พี่เพลง ค่ะ เชิญชวนน้องๆมาโอเ n นเฮาส์มสวกันหน่อย ปีหน้าเหรอคะ ปีหน้าเลย ปีหน้าเราก็มีโอเ n นเฮาส์นะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็มีกิจกรรมกันแบบนี้จอยๆกันทุกปี แล้วก็น้องๆที่ชอบเนี่ยก็ให้มาถึงแม้ว่าคนจะเยอะแต่เราก็ต้องมา เพื่อนเราบอกเลยว่าเป็นโปรดิวเซอร์เป็นดาวเทียมแล้วก็เป็นดาวเทียมด้วยเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราเดินแบบให้ดู ป้าย เล่นดีโอ้ยเป็นนะเอาละค่ะสำหรับโอเ n นเฮาส์วันนี้เนาะก็จบลงใช่ยังไงก็ปีหน้าและปีหน้าก็มาได้ วันนี้เราพาทุกคนดูกันมากเท่าที่เราจะทำได้ จริง ก็ต้องบอกว่าสมบัติมสวต่างๆเนี้ยเราก็เอามาดูเพียงเท่านี้ใครอยากจะเจออะไรยังไงก็ต้องเข้ามาปีหน้า ใช่มาดูกันได้ค่ะเพราะทุกปีเราจัดกันแบบเต็มทุกปีเนาะแล้วก็มีของดีๆให้ดูกันเต็มไปหมด ใช่แล้ว ความรู้สาระความรู้ต่างๆแล้ววันนี้ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Moi, je m'appelle